สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับเอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องของ PPE หรืออุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลนั่นเองครับหลายครั้งเวลาพูดถึง PPE เรามักจะคิดแค่ว่าอ๋อก็แค่ใส่ไปให้ถูกกฎโรงงานใช่ไหมล่ะครับแต่เป้าหมายหลักของการเจาะลึกคู่มือมาตรฐานในวันนี้คือการทลายกรอบความคิดเดิมๆนั้นทิ้งไปครับเราจะเปลี่ยนจากการเป็นแค่คนที่ใส่ตามกฎเฉยๆมาเป็นเจ้าของความปลอดภัยเชิงรุกกันเพราะมาตรฐาน PPE ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการสวมใส่ครับแต่มันคือความใส่ใจในการตรวจสอบเพื่อตัวเราเองและเพื่อนร่วมงานทุกคนครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเจาะลึกในส่วนแรกกันเลยครับกับเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลขั้นต่ำที่บังคับใช้ในพื้นที่ก่อนอื่นเลยผมมีคำถามสนุกๆอยากจะลองถามทุกท่านดูครับทุกคนในที่นี้ทราบไหมครับว่า PPE ขั้นต่ำสุดหรือ Minimum Mandatory PPE ที่บังคับใส่ก่อนเดินเข้าเขตพื้นที่โรงงานของเราเนี่ยมีอะไรบ้างลองนึกภาพตามดูนะครับเวลาเรากำลังจะก้าวเท้าเข้าไปในเขตปฏิบัติการอะไรคือสิ่งที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยเด็ดขาดลองตอบอยู่ในใจหรือจะตอบออกมาดังๆก็ได้นะครับเอาละครับนึกออกกันไหมเอ่ยเรามาดูเฉลยกันดีกว่าครับถูกต้องครับมาตรฐานกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า 1. หมวกนิรภัยหรือ Safety Helmet 2. รองเท้านิรภัย Safety Shoes และ 3. แว่นตานิรภัยหรือแว่นครอบตา Safety Goggles ครับอุปกรณ์ทั้ง 3 ชิ้นนี้คือจุดเริ่มต้นที่ต่อรองไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการหัวหน้างานผู้รับเหมาหรือแม้แต่ผู้มาเยือนทุกคนต้องมีอุปกรณ์เหล่านี้ครบถ้วนก่อนเข้าพื้นที่โรงงานครับนี่คือกฎเหล็กพื้นฐานที่สุดเลยครับทีนี้เรามาดูเบื้องหลังของการเลือก PPE กันบ้างครับว่าทำไมถึงต้องเป็นอุปกรณ์เหล่านี้และผ่านการประเมินความเสี่ยงกันมายังไงภาพภูเขาน้ำแข็งเห็นความปลอดภัยหรือ Safety Iceberg ภาพนี้อธิบายเรื่องนี้ได้เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยแหละครับสิ่งที่เรามองเห็นโผล่พ้นน้ำขึ้นมาก็คืออุบัติเหตุการบาดเจ็บหรือขั้นร้ายแรงที่สุดอย่างการเสียชีวิตใช่ไหมครับแต่มวลน้ำแข็งก้อนมหึมาที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันคือการกระทำที่ไม่ปลอดภัยและสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยครับดังนั้นการประเมินความเสี่ยงและการเลือกใช้ PPE อย่างเข้มงวดเนี่ยแหละคือเครื่องมือสำคัญที่จะไปสกัดกั้นไม่ให้มวลน้ำแข็งใต้น้ำเหล่านี้มันประทุขึ้นมากลายเป็นอุบัติเหตุบนผิวน้ำได้ครับและเพื่อให้เราคุมมวลน้ำแข็งใต้น้ำนี้ได้อุปกรณ์ PPE ทุกชิ้นจึงต้องผ่านการประเมินที่เรียกว่า Hazard Evaluation ครับไม่ใช่ว่าจับฉลากเลือกมานะครับแต่คู่มือระบุไว้เลยว่าต้องพิจารณาตั้งแต่ธรรมชาติและความรุนแรงของอันตรายทั้งทางกายภาพและสารเคมีลักษณะเฉพาะของงานระยะเวลาที่ทำไปจนถึงความพอดีสรีระและความสบายของผู้สวมใส่ด้วยครับเพราะเอาเข้าจริงถ้าใส่แล้วทำงานลำบากคนก็แอบถอดอยู่ดีจริงไหมครับและที่สำคัญการประเมินนี้ต้องทำซ้ำทุกๆ2 ปีด้วยนะครับหรือทันทีที่มีการเปลี่ยนกระบวนการผลิตเพื่อให้เราพร้อมรับมือกับความเสี่ยงใหม่ๆอยู่เสมอครับพอเราได้อุปกรณ์ที่ใช่มาแล้วคราวนี้ก็มาถึงหัวใจสำคัญที่สุดของการเจาะลึกในวันนี้ครับนั่นก็คือการตรวจสอบก่อนใช้งานหรือ Pre-use Inspection ครับจุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับตัวผู้ปฏิบัติงานเองนั่นแหละคือด่านตรวจความปลอดภัยด่านสุดท้ายที่สำคัญที่สุดกฎคือ PPE ทุกชิ้นต้องได้รับการตรวจสอบด้วยสายตาก่อนการใช้งานทุกครั้งครับย้ำนะครับว่าทุกครั้งการที่เราไปด่วนสรุปเอาเองว่าอุปกรณ์เบิกใหม่หรือของที่วางอยู่บนโต๊ะเมื่อวานวันนี้มันก็น่าจะยังปลอดภัย 100% เป็นความคิดที่อันตรายมากๆครับถ้าเจอรูรั่วรอยร้าวรอยฉีกขาดหรือดูแล้วมันเสื่อมสภาพต้องหยุดใช้แล้วเปลี่ยนใหม่ทันทีครับห้ามฝืนใช้เด็ดขาดเลยนะครับเรามาดูตัวอย่างเกณฑ์การตรวจสอบกันครับสไลด์นี้ให้ภาพที่ชัดเจนมากว่าอะไรคือผ่านและอะไรคือสอบตกตัวอย่างเช่นหมวกนิรภัยถ้าโครงสร้างสมบูรณ์สายรัดแน่นหนาแบบนี้ผ่านสบายครับแต่ถ้าเห็นรอยร้าวรอยบุบพลาสติกสีซีดจนเป็นผงช็อกหรือสายรัดเริ่มเปื่อยอันนี้คือสอบตกทันทีครับต้องคัดออกเลยและสำหรับถุงมือกันสารเคมีนอกจากต้องยืดหยุ่นได้ดีแล้วก่อนใช้ต้องลองทดสอบเป่าลมหาจุดรั่วด้วยนะครับถ้าเจอรูเข็มแม้ได้นิดเดียวหรือเนื้อยางมันเริ่มบวมๆเหนียวหนึดหรือสีเพี้ยนไปจากเดิมนั่นคือสัญญาณอันตรายสุดๆครับหยุดใช้ทันทีแล้วถ้าเราตรวจเจอความผิดปกติล่ะจะทำยังไงต่อนำไปสู่ส่วนต่อไปเลยครับกับข้อห้ามเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยครับลองเปรียบเทียบจากสไลด์นี้ดูนะครับด้านซ้ายคือสิ่งที่เราสามารถทำได้นั่นก็คือการเปลี่ยนอะไหล่เล็กๆน้อยๆตามคู่มือผู้ผลิตโดยไม่ไปกระทบโครงสร้างหลักแต่ด้านขวานี่สิครับคือข้อห้ามเด็ดขาดเลยห้ามซ่อมแซมโครงสร้างหลักแบบ DIY เด็ดขาดครับหมวกแตกร้าวห้ามเอาเทพกาวมาพันถุงมือขาดจะเอาอะไรมาปะทับไม่ได้นะครับเพราะมันทนสารเคมีหรือแรงกระแทกไม่ได้จริงหรอกครับ
และอีกข้อที่สำคัญมากๆต่อคนในครอบครัว คือห้ามนำชุดที่ปนเปื้อน หรืออาจจะปนเปื้อนสารเคมีกลับไปซักที่บ้านเด็ดขาดครับโรงงานมีระบบจัดการทำความสะอาดที่ปลอดภัยเตรียมไว้ให้แล้ว การเอาชุดเปื้อนสารเคมีกลับบ้าน ก็เหมือนเราเอาอันตรายไปฝากคนที่เรารักนั่นแหละครับ แล้วของที่ชำรุดล่ะ ต้องจัดการยังไง แนวทางปฏิบัตินี้เข้มงวดมากครับ ชุดป้องกันสารเคมีแบบใช้แล้วทิ้ง ถ้าแกะมาแล้วขาดทิ้งทันทีครับ ถุงมือกันสารเคมี ย้ำอีกรอบนะครับ ห้ามปะเด็ดขาด ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวสำหรับชุดกันไฟหรือ Arc Flash Suit ถ้าเกิดไปเปื้อนสารเคมีที่ติดไฟได้ ห้ามซักเด็ดขาดครับ ต้องปลดระวางทันที และข้อปฏิบัติที่น่าสนใจมากจากคู่มือคือ เขาแนะนำให้ทำลาย PPE ที่เสื่อมสภาพทิ้งไปเลยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีใครมักง่ายหรือรู้เท่าไม่ถึงการแอบเก็บของอันตรายพวกนี้กลับมาใช้ซ้ำครับ เราพูดถึงข้อปฏิบัติและข้อห้ามกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้มาดูกันครับว่าความรับผิดชอบทั้งหมดนี้ตกอยู่ที่ใคร มาตรฐานความปลอดภัยนี้เปรียบเสมือนร่มคันใหญ่ที่กางคลุมทุกคนในพื้นที่โรงงานเลยครับ การสังเกตการด้านความปลอดภัยหรือ safety observation รวมถึงการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎอย่างเข้มงวดเนี่ยมันไม่ใช่แค่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ safety หรือพนักงานหน้างานเท่านั้นนะครับแต่มันบังคับใช้กับทุกคนครับย้ำเลยว่าทุกคนตั้งแต่ผู้รับเหมาหน้าใหม่ไปจนถึงผู้จัดการระดับสูงทุกคนมีหน้าที่ต้องเป็นหูเป็นตาให้กันและกันครับเพราะกฎ PPE คือข้อบังคับสากลของพื้นที่เราครับก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้ ผมอยากฝากข้อความนี้ให้ทุกท่านลองกลับไปคิดดูนะครับความปลอดภัยเริ่มต้นที่มือของคนทำงานตั้งแต่ก่อนที่จะสวมถุงมือเสียอีกอุปกรณ์ป้องกันที่ดีและแพงที่สุดในโลกก็ปกป้องเราไม่ได้เลยครับถ้ามันเสื่อมสภาพและไม่เคยถูกตรวจสอบการเช็ค PPE ทุกวันก่อนเริ่มงานมันไม่ใช่แค่การทำตามเอกสารครับแต่มันคือการสร้างนิสัยที่จะช่วยชีวิตพวกเราทุกคนคำถามที่ผมอยากทิ้งท้ายไว้ก่อนจากกันก็คือพรุ่งนี้เช้าก่อนที่เราจะหยิบอุปกรณ์ชิ้นแรกขึ้นมาสวมเราจะแค่ใส่ไปตามหน้าที่หรือเราจะเริ่มพลิกดูตรวจเช็คด้วยความใส่ใจอย่างแท้จริงฝากไว้ให้คิดนะครับแล้วพบกันใหม่กับการเจาะลึกเนื้อหาสาระดีๆในครั้งหน้าสวัสดีครับ